สวัสดีค่ะวันนี้ Road Thailand Channel จะมาบอกวิธี transfer ไฟล์เสียงที่อัดจาก Smart Left Plus จากแอปพลิเคชัน Road Rec กันนะคะ เริ่มแรกต่ออินเทอร์เน็ตในสมาร์ทโฟนของคุณ จากนั้นเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Road Rec กดเลือกไฟล์เสียงที่เราต้องการใช้ ในที่นี้เราเลือกไฟล์เสียง Test เมื่อกดเข้าไปจะขึ้นหน้าโปรแกรม Record จากนั้นให้เรากดเครื่องหมายแชร์ไฟล์ตรงมุมขวาบนของหน้าจอจะขึ้นให้เราเลือกวิธีแชร์ไฟล์ในที่นี้เราเลือกไฟล์ Sharing เมื่อกดเข้าไปก็จะมีฟอร์แมตให้เราเลือกทั้ง AIFF WAV และ CAF ในที่นี้เลือก WAV เลือกเปิด Enableจะขึ้นเป็น IP address ที่เราเก็บไฟล์ไว้ซึ่งเราต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเดียวกันทั้งสมาร์ทโฟนและคอมพิวเตอร์จากนั้นกด Create Audio File เพื่อทำการอัปโหลดเสียงเปิดเบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ตพิมพ์ IP address ที่ได้รับลงไปกด Enter จะขึ้นหน้าจอที่ปรากฏไฟล์ที่เราได้อัปโหลดไว้จากนั้นทำการดาวน์โหลดไฟล์ที่เราต้องการเพียงเท่านี้เราก็จะได้ไฟล์เสียงคุณภาพดีที่เราบันทึกไว้ออกมาใช้งานในคอมพิวเตอร์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ Road Thailand Channel ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ